ที่เป็นคนดูกำลังเงยหน้ามองเราอยู่ตะกะแตกปะสวัสดีนะครับสวัสดี6คนทุกคนนะครับในห้องนี้มีคนอกหักอยู่1คนเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคืออยากให้ฮิวใจด้วยเพลงเปิดเพลงฟ้ารักพ่อหยอกนะวันนี้จะไม่ขอเพลงจะฟังผู้จัดจะเอ้ยแน่รู้ได้ไงว่าวันนี้เราจะมาทอล์คโชว์พูดไปเล่นนะพี่บิวขอบคุณการติดตามนะครับขอบคุณทุกคนนะที่แวะกันเข้ามาสวัสดีนะจ๊ะใช่เราต้องล้างมลทินด้วยความสนุกสนานแล้วตรงนั้นถ้าเราจะถือไมค์เราจะถือไมค์ด้านไหนวะกำลังสงสัยในความเป็นฮิปสเตอร์ของพี่คนหนึ่งเราไปเจอพี่เขาถือไมค์อย่างนี้ไงเราไปเจอความที่แบบฉันก็ขึ้นมาไลฟ์ร้องเพลงปกติอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็มีเสน่ห์ดีที่ทำอยู่มันก็ไม่ใช่เชิงก๊อปเท่าไหร่นะมุมกล้องก็มุมนี้แต่ว่าเอ้ยห้องมันต้องดิมดิมนิดนึงเสียงแสงมันต้องดิมดิมนิดนึงแป๊บนึงนะถึงจะได้แบบเหมือนพี่เขาเป๊ะๆอะไรเงี้ยแล้วแสงต้องเหลืองๆนิดนึงแป๊บนึงนะโอ้แต่ไฟข้างหลังขาวมากแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขออนุญาตจะเกือบแล้วแจมเกือบบรรยากาศเหมาะกับรถแห่แล้วแป๊บนึงนะขอปรับแสงแป๊บนึงมันเกือบแล้วเขาบอกว่าถ้าเราอกหักอ่ะให้เราเริ่มทำสิ่งใหม่ๆเว้ยซึ่งกูก็ไม่ได้ทำอะไรสิ่งใหม่นะตอนอกหักแต่พยายามฮีลใจตัวเองโดยการไปทำอย่างอื่นที่แบบดูซีรีส์อย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะช่วยแบบทำให้หลุดจากความรู้สึกแย่ๆตรงนั้นได้เนาะกุ้งกิ๋งขอบคุณนะครับสำหรับชมหล่อดูไลฟ์คนเก่างั้นไปตกหลุมรักคนใหม่ไหมบางทีความรักอาจจะมาเน็กผ่านบางทีความรักอาจจะมาผ่านสตรีมเมอร์ก็ได้กำไรชีวิตหาคนใหม่ต่อไปใช่ไหมเกิดมาหน้าตาดีซะอย่างเนาะพี่เนาะบางทีอ่ะเกิดมาหน้าตาดีซะอย่างก็คือไม่ต้องสนใจอะไรแล้วมีรักก็คือรักเต็มหัวใจซื่อสัตย์ไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกเลิกหรือว่ามีการแบบหยุดไอ้นี้เขาเรียกอะไรอ่ะสิ้นสุดความสัมพันธ์อะไรเงี้ยพี่เมอร์ซี่บูบูสวัสดีครับสิ้นสุดความสัมพันธ์ก็ใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็หาคนใหม่ที่แซ่บกว่าเดิมปรากฏว่าคนใหม่ที่ทำก็คือเปิดร้านยำขายแซ่บจริงพร้อมบวกถูกต้องคนเรามันต้องพร้อมบวกทุกสถานการณ์อย่างเช่นคิดบวกคิดบวกอย่างเงี้ยมันจะได้มีความสุขใช่ไหมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะสำหรับคนที่เพิ่งอกหักมาก็สู้ๆนะไอ้แจมมีพี่อยู่ตรงนี้นะแต่พี่ช่วยอะไรไหมก็ไม่กูก็ไม่รู้กูพูดทำไมเหมือนกันเพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้ดีกว่าตอนนี้พักก่อนแป๊บไพ่บอกระวังจะไปเป็นมือที่3ในความสัมพันธ์คนอื่นกลัวจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งจะมองกันเปลี่ยนไปไหมคือการเป็นคนที่ถูกทำนายว่าความรักจะไม่เคยสมหวังความรักถ้ามีรักมากๆหรือไปรักใครเยอะๆแล้วทุกอย่างดูราบรื่นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็จะเกิดมือที่3เกิดขึ้นถ้าความรักกูมันไม่เคยจะสมหวังแล้วมันจะทำให้เราแบบผิดพลาดเรื่องความรักมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็มีหลายคนซะรสชาติใหม่ๆก็เดี๋ยวสักพักมันก็สิ้นสุดแล้วไงนึกออกไหม
อย่าลืมนะให้โอกาสตัวเองเยอะๆสวัสดีนะครับพี่โน้ตสวัสดีนะวันนี้เสียงหวยเอ้ยเสียหวยยังไม่หยุดไอ้ยังไม่หยุดงวดหน้าเอาใหม่ใช่ไหมทุกคนเวลาเล่นหวยอย่าให้โอกาสเคียงแค่ครั้งเดียวมาตัดสินอนาคตกันเป็นเศรษฐีของเราเนาะ เจ้ามิ้นสวัสดีนะครับโชคชะตาอยู่ที่เราใช่ถูกต้องไม่เคยสมหวังเช่นกันจ้ะเหนื่อยแต่สู้ต่อเรามันนักรักและนักสู้ มอบเพลงนี้ให้สำหรับคนที่เพิ่งอกหักมาหยุดเล่นหวยสักสิก็หวยรอบนึงมัน15วันเปล่าพี่มันเริ่มจากการท้าทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายมาเป็นหลักฐานไปแล้วเท่าที่ฉันพูดไปเธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่ามันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพร้อมให้ก่อนที่เราต้องไปอยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้งจำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราวที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรักนึกถึงหลายแต่วันฉันยังคิดที่ถึงแต่วันวันที่เราทั้งสองมีกันก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอให้ไปจากชีวิต Feeling like day one Feeling like day one วันที่สองเราได้พบกันขอบคุณครับเพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ความรักหัวใจของเราสองคนคนที่ความรักของเราถึงสองวันก็เพียงเธอไม่ปล่อยมือที่กุมไว้ผ่านการเรียนรู้นับร้อยผ่านปฏิทินที่นั้นนับร้อยวันกี่คำกี่คืนที่ผ่านพ้นฉันกว่าเราจะได้มีกันและกันก่อนที่เธอจะไปจากฉันอยากให้เธอรบทวนมันเอาไว้จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราวที่เราสองคนนั้นได้ตกหลุมรัก Feeling like the one วันที่สองนั้นได้มีกันก็เพราะไม่เข้าใจที่ให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอลืมไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one กว่าที่เราจะได้รักกันFeeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่สองนั้นได้มีกันOh
ดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ๊ะดาไอ้แจมจุกอยู่วะก่อนเกตูเลชั่นนะจ๊ะรับปริญญา20มิโยดีจ้าสวัสดีนะครับแฟดเจ๊เน่จะบอกว่าเจฟสาธรก็ไม่ใช่ตัวเองก็ไม่ได้อยู่สาธรหรือเปล่าเดวันครับบายปันเดวันเดวันสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะเจ็บจ้าแรกๆดีจริงหลังๆมาแยกโอ้ยแจมแจมไม่ต้องคิดมากคือถามได้ไหมว่าทำไมถึงสิ้นสุดความสัมพันธ์ถึงอกหักได้ไหมถามได้ไหมมันจะได้แบบว่าหลีกเลี่ยงเพลงที่ไม่ควรร้องฟังเพลงนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงพี่กันสวัสดีครับแบบห่างกันสักพักหนึ่งอย่างนี้ป่ะก็ไม่ทำให้เธอเปลี่ยนก็ไม่เหตุใดถึงหลอกเธอจะปล่อยความเป็นเพียงภาพในอากาศสู้ๆนะบางทีมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกดีครับพี่การความสัมพันธ์มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบางทีมันอึดอัดนะเว้ยเข้าใจแต่ไม่ต้องเศร้านะแต่ไม่ต้องเศร้านะมันคือโมเมนต์หนึ่งของความรักเว้ยมันคือโมเมนต์หนึ่งของความรู้สึกทุกอย่างรู้ตัวไว้ว่ามันคือความรู้สึกหนึ่งนั่นเป็นคิดว่าดีที่สุดอะยำดึงตัวเองดึงให้สุดจับให้อยู่รู้สึกมากกว่าก็เจ็บกว่าอยู่ดีก็จริงแต่การเจ็บไม่ได้แปลว่าแบบทำมาแล้วไม่ใช่ความรักนึกออกปะบางคนแบบบอกตัวเองบ่อยมากว่าเฮ้ยรักคนแต่ว่าแม่งเจ็บชิบหายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกกับตัวเองบอกว่าเอ้ยถ้าความรักจริงมันจะไม่เจ็บแบบนี้หรือเปล่านี่กันว่าไม่ใช่บางทีเรารักจริงอ่ะนั่นแหละเจ็บถ้ามันออกมาไม่ดีอ่ะนึกออกป่ะนั่นมันคือรักจริงใช่ไหม
จะเสียดายถูกต้องเอาเพลงนี้ดีกว่าสวยอะเขามันดูแต่เนี่ยเรามีวิธีฮีลใจตัวเองนะแต่เป็นฮีลใจที่แบบถ้าคิดได้แบบนี้ก็คิดว่าฮีลสุดๆเลยแหละทุกครั้งที่สิ้นสุดความสัมพันธ์นะมันไม่ใช่ว่าเราดีหรือเขาดีนะแต่คิดอย่างนึงว่าถ้าทั้งคู่มันมาแค่50-50แล้วเติมเต็มกันเป็น100อ่ะแต่ถ้าวันนึงเราเดินออกมาหรือว่าเราเลือกที่จะไปจากหรือเขาไปจากเราอะไรเงี้ยฉันก็บอกเลยว่าคิดในใจไม่ได้บอกเขาหรอกมันไร้สาระมันคือการหิวใจของเราเราจะไม่คิดว่าเฮ้ยการหยุดหรือว่าการจบความสัมพันธ์คือมันใครทำอะไรบกพร่องนึกออกปะบางทีเราทำเต็มที่จนเห็นความเป็นตัวตนของอีกคนแล้วมันไม่คลิกกันอะไรเงี้ยมันก็จำเป็นที่จะต้องแยกกันยิ่งอยู่มันก็ยิ่งเกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นนะนึกออกปะความรักมันไม่ต้องเจอมันไม่ได้แปลว่าต้องเจอสิ่งไม่ดีอะนึกออกไหมในการจากไปเขาขอให้เราได้เจอคนดีๆเนาะเจอคนดีๆกว่ารับเจอคนดีๆนะนี่นั่นขอบคุณค่ะแต่อย่าลืมว่าเธออาจไม่ได้เจอคนดีเหมือนเราแล้วนะกูชนะเลิศกู MVP จบรู้ว่าเธอยังคอยหลบตาในทุกคราเวลาที่เราต้องเดินสวนกันรู้ว่าคงจะไม่มีวันที่ความสัมพันธ์ของเธอกับฉันจะคืนกลับมาในตอนนั้นที่เดินจากไปก็พร้อมในใจไม่รู้สึกว่าลึกๆจริงๆคือฉันไม่ทำพลาดไปหากได้ย้อนเวลาอีกครั้งฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจเพราะว่าฉันเพิ่งเข้าใจในตอนนี้ว่าฉันนั้นคือคนใจร้ายฉันคือคนที่ทำเธอร้องไห้และเสียน้ำตามันผิดที่ฉันที่เดินหนีออกมาปล่อยให้เธอต้องนั่งจมคราบน้ำตาแต่ฉันมาขอโทษกับเธอในวันที่สายไปวันนี้ไม่ขึ้นป้ายโสดโอ้ยเดี๋ยวเล่าเลยรู้ว่าเธอคงไม่อภัยกับความเสียใจที่เธอได้รับไปจากฉันและรู้ว่าคงจะไม่มีวันกลับมารักกันและฉันก็รู้ตลอดมาแต่ในตอนนั้นที่เดินจากไปก็เพราะในใจยังไม่รู้สึกว่าลึกๆจริงๆคือฉันได้ทำพลาดไปหากได้ย้อนเวลาอีกครั้งฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจเพราะว่าฉันเพิ่งเข้าใจในตอนนี้ฉันนั้นคือคนใจร้ายฉันคือคนที่ทำเธอร้องไห้และเสียน้ำตามันผิดที่ฉันที่เดินหนีออกมาปล่อยเธอต้องนั่งจมคราบน้ำตาและฉันนั้นขอโทษกับเธอในวันที่สายไปเป็นสัมพันธ์
รีวิวบอกคุณไมค์นะครับสาวดีนะพี่แพนสวัสดีครับมาตอนนี้มาว่าฉันนั้นคือคนใจร้ายฉันคือคนที่ทำเธอร้องไห้และเสียน้ำตามันผิดที่ฉันที่ได้หนีออกมาปล่อยให้เธอต้องนั่งจมคราบน้ำตาแต่ฉันมาขอโทษกับเธอว่าฉันยังคือคนใจร้ายฉันคือคนที่ทำเธอร้องไห้และเสียน้ำตามันคือที่ฉันที่ดูดีออกมาปล่อยให้เธอต้องนั่งจมคราบน้ำตาสายไปว้าวปล่อยเธอต้องนั่งจมความเหมือนเดิมแต่ฉันยังขอโทษที่เธอในวันที่สายไปชอบมากในการถือไมค์อย่างนี้พอดีว่าไปเจอมุมของคุณพี่ห้องหนึ่งมาครับแล้วก็แบบเฮ้ยมันเท่ดีเว้ยอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระดับสายตาตรงนี้ทำให้ทุกคนเห็นรูจมูกได้ชัดเจนหรือเปล่าเนี่ยพอพูดก็คือทุกคนก็มองเลยทุกคนก็คือมองเลยรูจมูกน้องอั่นสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับจริงๆอ่ะวันนี้อยากร้องเพลงของใครรู้ว่าอยากร้องเพลงของซีลินดีออนไว้เพราะว่ากันเห็นใน TikTok นี่แหละที่มันรันคลิปของซีลินดีออนเข้ามาอะไรเงี้ยทุกคนอ่ะยังไม่รู้นะว่าเพลงแรกของกันอ่ะที่กันร้องเพลงสากลเป็นเพลงสตริงเพลงแรกของกันคือ My Heart Will Go On นะทุกคนเนื่องจากตอนนั้นก็ดูหนังเรื่องไททานิกแหละแล้วก็รู้สึกว่าอินมากวัยประมาณม.5ได้มั้งม.5ที่เริ่มร้องเพลงสากลภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรแบบเยอะแยะอะไรอาศัยฟังและจำเอาอะไรเงี้ยแล้วเป็นเพลงแรกที่เริ่มต้นของการร้องเพลงแต่แปลกเป็นเพลงแรกแต่ไม่เคยเอาเพลงนี้ประกวดเลยกลายเป็นอีกเพลงหนึ่งอะที่เอาประกวดแล้วก็ได้นู่นนี่นั่นมาสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะแต่วันนี้คือคารมค่อนข้างดีพอสมควรเนื่องจากก่อนขึ้นไลฟ์เนี่ยฝนตกทุกคน พี่เต้สวัสดีนะครับฝนมันตกแล้วก็รู้สึกอากาศมันเย็นๆถึงแม้ทั้งวันก็จะไหม้เหมือนกันซ้อมเต้นเหงื่อออกทั้งตัวคือไม่ต้องคาร์ดิโอแค่เล่นหน้าท้องนิดหน่อยก็ทั้งตัวแล้ววันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละวันนั้นฝนตกแบบนี้แต่ฝนตกเรากับฝนตกเธอไม่เท่ากันในหัวนะฝนตกที่นึกถึงคือเพลงของพี่บอยสมภพเป็นเพลงรักนึกออกปะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแบบเขาเรียกอะไรความรู้สึกในบางเพลงอะไรเงี้ยมันจะแตกต่างกันเสียงอาจจะเบาหน่อยนะบอกได้นะทุกคนแต่ถ้าเสียงดังไปก็บอกได้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะแนะนำให้กดวอลลุ่มลงก็คือไม่ปรับอะไรจากตัวเองก็คือไม่ปรับอะไรจากตัวเองเลยโคตรอินดีเพนเดนต์เขาเรียกส
วัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีทุกๆคนนะเอาจริงมันมียูเซอร์ที่เข้ามาแบบนี้จริงๆคือด้วยความที่การต่อมอนิเตอร์ไมค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มียูเซอร์ที่แบบเมื่อก่อนไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะพูดตรงๆครับหุยโอ๊ยหุยขอบคุณครับพี่จะกัดไมค์เลยขอบคุณครับจะกระจี้หูไหมสำหรับใครที่ฟังเขาเรียกอะไรใส่หูฟังอยู่อะไรเงี้ยพี่แฟนพี่ขอเพลงกันได้นะเอาจริงจริงคือแบบบางทีแบบถ้ารอยยิ้มคือคำขอบคุณที่ดีอ่ะหนูขอให้พี่เอากำไรจากหนูบ้างได้ไหมแบบขอกำไรให้พี่หน่อยพี่ขอเพลงนึงอะไรเงี้ยร้องเพลงได้ทุกแนวนะแต่ว่าบางเพลงอาจจะไม่รู้จักอะไรเงี้ยหมอลำก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ขอเพลงแล้วแกไม่ร้องแจมแจมกำลังเศร้าอยู่แล้วแจมขอเพลงที่ตอบความรู้สึกตัวเองอะไรเงี้ยบางทีแบบเอ้ยมันทำให้แจมแบบว่าเศร้าเกินไปพี่ไม่อยากให้แจมเศร้าหนูคนหนึ่งที่ใส่อยู่อุ้ยไม่เป็นไรนะถือว่าทำบิ๊กคลีนนิ่งใบหูตัวเองขอบคุณนะครับขอบคุณเมื่อกี้แบบโอ้โหแบบดุงดุงตะดุงตุงมองมากเลยเดี๋ยวมาโอเคเลยนี่เอ้ยขอบคุณครับยินดีบางทีก็ชอบนะความเจ็บอย่างนี้นะทุกคนโดยตัวกันอะถือคติที่ว่าถ้าเราไม่เจ็บก่อนถ้าเราไม่ลงต่ำเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าจุดสูงมันคือตรงไหนนึกออกปะ ใช่ไหมถ้าเราไม่อกหักเราจะไม่รู้เลยว่าการมีความรักเป็นยังไงเจ้ามีนขอบคุณครับเจ้าสองวันนี้ครับถ้าเราไม่รู้สึกเสียดายเราก็จะไม่รู้คุณค่าของมันนึกออกปะด้วยส่วนตัวเป็นคนชอบฟังมุมมองอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะเป็นคนที่เอ้ยดูมั่นใจอะไรก็เถอะใช่ครับกันมั่นใจในความคิดกันมั่นใจในสิ่งที่กันเป็นแล้วก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ทำอันตรายใครเราก็ใช้ชีวิตของเราไปนี่แหละแต่เมื่อไรที่มันมีคนที่เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยยอมรับครับมันยากที่จะเปิดแต่ไม่ได้แปลว่าเราเปิดไม่ได้ไม่ได้แปลว่าการจะปรับอะไรไม่ได้เลยบางทีอย่างที่เขาบอกอะว่าความรักมันทำให้คนตาบอดใช่ปะเราทำอะไรเรารู้หมดเรารู้ว่าเอ้ยมันจะทำให้คนตาบอดมันจะทำให้คนแบบว่าการไปดูหมอดูเอาท่อนไม้ให้กันแล้วบอกว่านี่ยางลบความรักของกันอ่ะกันก็เชื่อ ไม่งั้นกูคงไม่อยู่4ปีกับ anniversary 2คนพร้อมกัน นึกออกปะเรื่องความรักไม่ได้บอกว่าตัวเองผ่านมาเยอะหรอกแค่บอกว่าผ่านมาค่อนข้างที่จะก็รู้สึกว่าหนักอยู่ก็รู้สึกว่าหนักพอที่จะเป็นกันในทุกวันได้นั่นแหละกลัวนะกลัวเจอความรักที่เป็นเหมือนเดิมกลัวเจอความรักที่เป็นเหมือนเดิมแต่ไม่กลัวที่จะพบแบบถ้ามันจะเกิดขึ้นกับกันก็ไม่ได้กลัวที่จะแบบเผชิญหน้ากับมันเจ็บก็เจ็บดีนึกออกปะเจอรักที่แย่ก็เจอรักที่แย่ไปดิอย่างน้อยการรักใครสักคนหนึ่งอ่ะมันคือสิ่งที่ดีของเราอ่ะมันคือบอกตัวเองว่ามึงก็รักคนเป็นนึกออกปะมันก็
ถือว่าถั่วไปถือว่าเขาก็เป็นบททดสอบหนึ่งแล้วกันถ้าเหมือนภาษาวัยรุ่นหน่อยก็ภาษาวัยรุ่นวะกูก็ยังวัยรุ่นอยู่วะก็คงบอกว่ามีแฟนเพื่อเช็คเรตติ้งอะนึกออกปะแต่มันไม่มีไงมันไม่ได้มีง่ายไงนึกออกปะแต่กันก็พยายามไม่ปิดกั้นอะไรไม่ปิดกั้นสิ่งใหม่ๆความรักรูปแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่าอะไรเหมือนเดิมนะถึงแม้ทายจะเป็นเหมือนเดิมถึงแม้จะไม่เป็นเหมือนเดิมถึงแม้จะไม่ได้เป็นตามที่ตัวเองคิดณทุกวันเนี้ยถามว่ามีสเปคไหมก็มีสเปคถ้าให้ถามก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 1ถึง100แต่เอาเข้าจริงแฟนที่มีมาหรือว่าคนคุยที่มีมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ตรงไทป์นะก็ไม่ได้ตรงไทป์นะเราสมมติตัวเองแก่หรือยังไม่ไงคือเราแค่มองว่าเวลาก่อนหน้านี้มันเป็นเวลาของเด็กนอนแต่เรามาทำไลฟ์ช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยไม่ได้แปลว่าเราแก่นึกออกปะติดตรงไม่มีนี่แหละก็เหมือนกันทุกวันนี้คิดว่าคงมีความรักได้ยากเพราะทุกวันนี้รักตัวเองมากเกินกลัวตัวเองเจ็บถูกต้องอย่างแรกเลยคือส่วนตัวจะมองว่าการรักตัวเองเป็นเซฟโซนที่ดีที่สุดเป็นอะไรที่เราไม่ควรเสียความเป็นตัวตนตรงนี้ไปอะเมื่อไรที่มีการรักคนอื่นและทำให้เรารักตัวเองน้อยลงหรือว่ารู้สึกว่ารักตัวเองไปมันเป็นเรื่องปกติรู้สึกว่ารักตัวเองไปมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ควรใส่ใจขนาดนั้นอะเคยได้ยินแบบว่ารักคนคนหนึ่งแล้วให้เขาหมดนึกออกปะให้เขาหมดทั้งใจให้เขาหมดทั้งตัวทั้งกายอะไรเงี้ยมันมีคนแบบนั้นในโลกนะนี่ไงเออแล้วสุดท้ายวันที่มันพังลงมามันจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ใจตัวเองมันจะไม่มีใครที่จะฮิวเลยนึกออกปะมันคือเรื่องจริง ที่พูดมาคือนี่ไงมันก็คือนี่แต่สำหรับกันแล้วคือเหมือนถอยห่างออกถอยห่างนะอย่าพวนมันถอยห่างออกมาจากความรู้สึกที่ไม่ได้เฮลตี้มาแล้วอะไรเงี้ยก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องขำเรื่องนึงเหมือนกันพูดได้เต็มปากพูดได้อย่างสนุกสนานกับความรักที่ผ่านมาตอนแรกโอ้โหรู้สึกแย่มากโลกทั้งใบนึกออกปะโลกทั้งใบแล้วเป็นรักแรกนึกออกไหมมันก็จำใจมันก็แบบติดใจอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยจะฮิวตัวเองก็ยากมากๆฝันดีนะพี่กันบ๊ายบายบ๊ายบายครับพรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ไหมวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมพักผ่อนไปพักผ่อนเดี๋ยวนี้เด็กนอนดึกกันเยอะนะถึงแม้จะเป็นวันจันทร์เดี๋ยวนี้เด็กก็นอนดึกกันเยอะสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะแป๊บนึงเอาเพลงนี้ดีกว่าสวัสดีครับตู่แล้วค่ะเออมันได้อย่างนี้ปีนี้เพิ่ง15ไปนอนดีกว่า15 again ฉันเชื่อเอออยู่ฟังเพลงนี้ก่อนไหมเพิ่งเรียนรู้ว่ารักเป็นอย่างไรพี่หนูน่าสวัสดีครับตอบคำถามตัวเองไม่ได้เลย
ว่าต้องการสิ่งไหนเป็นคำถามที่ไม่มีผู้ใดตอบแทนฉันได้เลยคนแบบไหนที่ฉันฝันไว้ในใจคนแบบไหนที่ฉันหวังให้เป็นจุดหมายไม่อยากล้มทางยิ่งนี้ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเองแล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักทีว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้หรือว่าอาจจะเป็นเขาอยากรู้ว่าเธอเป็นใครจุดๆๆโอ้ยจุดอะไรแจมมันเศร้าเหรออยากจะรักใครเป็นอีกสักคนเป็นเธอจะได้ไหมอยากจะรักบางคนหมดหัวใจจะใช่เธอหรือเปล่าคนแบบไหนที่ฉันฝันไว้ในใจคนแบบไหนที่ฉันหวังให้เป็นจุดหมายไม่อยากล้มทางอย่างนี้ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเองแล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักทีว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้หรือว่าอาจจะเป็นเขาอยากรู้ว่าเธอมีใครเป็นใครร้องไห้ตอนกินข้าวอุ๊ยสำหรับกันอะมีเพลงหนึ่งที่กันเดี๋ยวร้องเพลงนี้ให้ฟังด้วยกันรู้หัวใจตัวเองแล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักทีว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้หรือว่าอาจจะเป็นเขาอยากรู้ว่าเธอคือใครเฮ้ยเพลงนี้มันไม่ได้มีความหมายของการจากลาไม่ได้มีความหมายของการอกหักอะไรเลยนะเว้ยหรือเราเข้าใจกันคนละความหมาย ส่วนตัวนี้มองว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่รักใครมาสักคนหนึ่งแล้วแค่ถอยมารักตัวเองเท่านั้นเองไม่มองคนอื่นเป็นปัจจัยนอกอะไรฟิลนั้นพี่อ้นขอบคุณครับมีเพลงนี้วันแห่งความรักขอมอบเพลงนี้ให้ใครสักคนที่ยังอยู่ในใจฉันแม้วันนี้เขาไม่อยู่ฝากไปกับลมหนาวให้เธอได้รู้เป็นของขวัญในชีวิตคนที่อยู่แสนไกลก็ไม่ต้องเก็บไว้
พียงเธอได้ฟังขอบคุณเธอที่เธอไม่รู้ว่าใจฉันยังดีถ้าวันนี้น้ำตาไหลพรากขอให้เขาดูแลเธอดีตายเพลงแรงไปหรอ sorry นะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว Anatomy Rabbit ดีกว่าโอ้โหก็สบายดีนี่ไม่เห็นจะเศร้าใจเหมือนที่ดูในนั้นไม่มีเธอก็สบายไม่ต้องปวดหัวต้องคอยเอาใจอยู่เรื่อยไปหลอกตัวเองไปวันๆว่าไม่มีเธอก็อยู่ไว้แค่ในสบายแต่ใจข้างในยังคิดถึงยังไม่ลืมเธอได้เลยสักวันแต่ใจเปลี่ยนไปว่าสักวันเธอจะกลับมาเปลี่ยนให้มาเปลี่ยนให้ดีละเจอกันขอให้มันจงเป็นวันสุดท้ายก็รู้ดีว่าไม่มีความหมายถึงจะเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจก็คนนั้นเขาก็ยังพบเจอก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขาไม่เคยนึกเลยจะเกิดกับเราอุตส่าห์ใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัวอยากให้เธอลองมาเป็นได้ไม่เห็นได้ไม่เจอแบบฉันบ้างจะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทายจบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่าส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนิดเดียวเจอกันก็ไม่ต้องมาทักคนรักเก่ายังคงดีกว่าฉันทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกันเพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควรก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขาไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเราอุตส่าห์ใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เพลินตัวอยากให้เธอได้มาลองได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้างจะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทายจบแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า
ตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนิดเดียวอยากให้เธอลงมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้างจะได้รู้ว่าที่เธอยังนั้นมันท้าทายจบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่าส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนิดเดียวส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนิดเจ็บนิดเดียวนิดหนึ่งตุ๊บบ้านาคือมันเป็นเพลงคนแข็งแรงคนหนึ่งนึกออกป่ะที่แบบร้องขึ้นมาสำหรับความรักที่ฉันรักเขามากอะไรเงี้ยและพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองรู้สึกดีที่สุดเพราะใจฉันมันได้พังไปแล้วอะไรเงี้ยนึกออกป่ะชิลดีอ่ะในการถือไมค์ร้องอย่างเงี้ยแล้วต้องเป็นไมค์นี้ด้วยนะไดนามิกตัวอื่นก็คือไม่ใช่ไม่มีคำลาจากเธอสักคำฉันยืนมามองจนเธอลาห่างไกลปล่อยฉันแขวนคว้างเหมือนคนเดียว
ฉันไม่มีค่าอะไรขนาดนั้นเสียว่าคนในฝันของเธอไม่มีวันคงไม่มีสิทธิ์จะกวนเธอมารักกันก็รู้ฉันคงทำได้แค่มองอยู่ไกลๆเป็นกำลังใจให้ในยามเธอเหงาใจเมื่อเขานั้นเดินกลับเข้ามาฉันต้องไปอยากบอกให้เธอรู้ว่าฉันเข้าใจกับทุกสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรโปรดอย่าลำบากใจไม่ต้องมีที่ให้ฉันอยู่แต่ขอแค่มีฉันอยู่ก็พอสถานะเป็นเจ้าของสวัสดีครับพี่ไม่ขอไม่หวังจะครองเห็นปะพอเป็นคนเดินเซอร์ก็คือแค่เป็นคนสำคัญแต่หวังแค่เพียงให้เธอจดจำเสียงก็คือเปลี่ยนแล้วนานจะมีฉันเมื่อเธอต้องการแค่จะรับรู้การมีอยู่ของฉันก็พอหากว่ามีวันไหนที่เธอนั้นอ่อนล้าต้องการคำปรึกษาหรือใครนั่งข้างกันตัวฉันจะไปอยู่ตรงนั้นในพริบตาขอแค่เพียงได้รู้ว่าเธอนั้นสุขใจได้เฝ้าดูรอยยิ้มของเธอที่เขาให้รอยยิ้มในแบบที่ตัวฉันให้ไม่ได้แค่อยากบอกให้เธอรู้ฉันเข้าใจกับทุกสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรโปรดอย่าลำบากใจไม่ต้องมีที่ให้ฉันอยู่แต่ขอแค่มีฉันอยู่ก็พอสถานะเป็นเจ้าของฉันนั้นไม่ขอไม่หวังจะครองไม่ต้องมีที่เป็นคนสำคัญแต่วันแค่เพียงให้เธอจดจำว่าตรงนั้นจะมีฉันเมื่อเธอต้องการแค่จะรับรู้การมีอยู่ของฉันก็พอแต่ขอแค่มีฉันอยู่ก็พอสถานะเป็นเจ้าของฉันนั้นไม่ขอไม่หวังจะครองไม่ต้องมีที่เป็นคนสำคัญแต่หวังแค่เพียงให้เธอจดจำว่าตรงนั้นจะมีฉันเมื่อเธอต้องการแค่จะรับรู้การมีอยู่ของฉันทีมธุรกิจเวิร์กไม่ถึง 3-2 เคยใช้ลิ้นนับดูไม่ถึงว่ะก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่นเราจะคุยกันทั้งคืนจนจั่วฟ้าสางตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่างอย่าให้ตกให้ลงไปทุกอย่างในใจก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้วสิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังยำภาพที่เธอเขาก้าวเดินจากฉันไป
ปล่อยความเจ็บเร้าใจทิ้งอยู่ที่ฉันโปรดมองที่ตาฉันมองให้ลึกลงไปเธอจะรู้และจะเห็นแววตาอ้อนวอนได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักกันจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้งบอกมาฉันจะไปไม่ควานทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยังถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้บอกเขาบอกไปเรื่องของเราของเรากับรักเพื่อฉันหมดห่วงแล้วมันเนื้อขอโทษครับก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้วสิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังย้ำภาพที่เธอเขาก้าวเดินจากฉันไปปล่อยความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉันโปรดมองที่ตาฉันมองให้ลึกลงไปเธอจะรู้และจะเห็นแววตาอ่อนวอนได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักกันจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้งตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยังถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้บอกเขาบอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉันหมดห่วงแล้วจริงให้ฉันได้ยินว่ารักกันจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้งตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจไม่คิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยังถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้บอกเขาต่อไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉันหมดห่วงแล้วใหญ่แกมมี ตบมือสองคนไปเลยฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้วและก็รักไปจนจะล้นใจเธอทำไมเธอไม่เคยลาไม่เคยมองและเธอก็รักก็เพียงแต่เขาเธอก็ต้องทำความเข้าใจเอาเพราะอะไรฉันไม่ใช่รักเราเธอรักเขาฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหนฉันได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันลดลอยไปสุดสายตาโอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงนั้นจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ก็ยังจะรักเขาหมดหัวใจเพราะเธอทำร้ายย้ำๆซ้ำๆตามอยู่โอ้ใจเอ่ยทำไมรักใครจะง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ่ย
ะไม่จำก็เพียงแต่เขาเราก็ต้องทำความเข้าใจเอาเพราะฉันไม่ใช่รักเราเท่ารักเขาฉันเสียน้ำตาเธอมาแค่ไหนทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตาโอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่ลาจนดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ก็ยังจะรักเขาเมื่อเพื่อใจประคองทำร้ายยังซึ้งซึ้งตามอยู่โอ้ใจเอ่ยทำไมรักไปจะง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ่ยโอ้ใจเอ่ยทำไมจะไม่จำจับยังไงก็รักเธอฉันยังไงก็รักเธอใครจะพูดยังไงก็รักเธอก็รักใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่ลาจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้เขาไม่ใช่ Whoa, oh, oh, oh. ใจเอ่ยทำไมรักใครจะง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ่ยขึ้นอีออกเต็ปของแม่ตั๊กก็คือทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แล้วสูงมากแล้วคำเยอะแฟลตเลย อุ้ยทุกคนเดี๋ยวว่าจะลงไลฟ์สักประมาณตีหนึ่งนะครับเพลงไปก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณใจส้มนะพักคอแป๊บหนึ่ง'Cause girl, you are my only dream.
จะบินได้ไวเหนือสายแต่ภาพของความทรงจำยังคงทิ่มแทงไม่มีใครจะทำร้ายฉันได้เท่ากับเธอ Cause girl you are my kryptonite ฉันไม่เคยยอมแพ้ใครเรื่องของเธอกับฉันไม่ใช่แพ้ใหม่ที่เสียให้เธอไปมันก็แค่หัวใจแม้ว่ามันต้องกล้ำกลืนแต่สักวันฉันต้องลืมให้ได้แม้ไม่รู้ว่านานเท่าไรเธอคือท้องฟ้าฉันก็เหมือนกับพี่นี่ยังคงวนอยู่ที่เธอแค่เพียงมองตาฉันได้มองเห็นภาพของเราในวันข้างหน้าเธอแม้ว่าเธอไม่เหมือนเดิมฉันไม่อยากคิดมากเกินแต่ทุกครั้งฉันก็อดคิดไม่ได้ทุกทีและแม้ว่าฉันจะกลายเป็นซูเปอร์แมนที่รู้ทรงพลังและแสนแข็งแรง Baby มันก็คงไม่พอขอบคุณครับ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 ฉันจะบินได้ไวเหนือแสงแต่ภาพของความทรงจำยังคงทิ่มแทงไม่มีใครจะทำร้ายฉันได้เท่ากับเธอ Cause girl you are my kryptonite และถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ซูเปอร์แมนไม่ได้มากับผ้าคลุมตัวสีแดงยังคงเป็นคนนั้นที่ทำร้ายฉันได้สุดหัวใจแม้เวลาจะผ่านไปกี่ปีแสนต่อให้มีคนอีกพันหมื่นคนมาแทนไม่มีใครจะทำร้ายฉันได้เท่ากับเธอแต่ฉันก็คงไม่ลืมเธอไปได้เลยมีเพลงรีเควสต์นะแต่สลับกันนะเดี๋ยวร้องก่อนร้องแล้วค่อยสลับมาเป็นอันนี้เธอเธอเขาจึงดูฉันเข้ากันเหลือเกินไม่รู้ว่าควรไปทักหรือฉันไม่ควรเข้าไปเพราะวันนี้ฉันและเธอไม่เหมือนเดิมคำว่ารักที่สองเราเคยมีวันนั้นแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความเสียใจและวันนี้ที่ต่างระหว่างฉันและเธอคือเธอได้พบเจอคนที่ดีด
ีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นไม่สักทีดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักทีต่างกันกับฉันที่ยังคงจมอยู่ไม่มีเธออยู่ฉันต้องการจะลืมมันเหมือนที่เธอเริ่มฉันวันนี้ฉันได้ลองตามหาฉันพยายามปรับรับให้ใครสักคนได้เข้ามาฉันยังก็ไม่พอฉันยังไม่เจอคนที่เข้าใจฉันได้ทุกอย่างเหมือนเธอคำว่ารักที่สองเราเคยมีวันนั้นแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความเสียใจและวันนี้ที่ต่างระหว่างฉันและเธอคือเธอได้พบเจอคนที่ดีดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นไม่สักทีดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักทีต่างกันกับฉันที่ยังคงจมอยู่เหมือนไม่ยังมีเธออยู่ฉันต้องการจะลืมมันด้วยเมื่อที่เธอลืมฉันวันไหนที่ฉันได้เริ่มต้นใหม่อยากให้เธอยินดีกับฉันไม่ได้เจอแต่ในวันนี้มันยังไม่ถึงวันของฉันใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นไม่สักทีดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักทีต่างกันกับฉันที่ยังคงจมอยู่เหมือนไม่ยังมีเธออยู่ฉันต้องการจะลืมมันได้สักทีอยากจะมีวันได้พบเจอไม่สักทีอยากจะมีวันที่พบเจอความสุขอย่างเธอสักทีผิดที่ฉันยังคงจมอยู่เหมือนไม่ยังมีเธออยู่ฉันไม่พร้อมจะลืมเธอเหมือนที่เธอฉันจางหายของพี่ก้อยหรอยังไม่ได้แกะเลยพี่อ้นเคยฟังอยู่นี่แหละยังไม่ได้แกะเลยสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะใช่ยังไม่ได้แกะเลยสบายดีนี่แหละครับแต่ว่าอาจจะอากาศเปลี่ยนเพราะเมื่อกี้ก็ฝนตกด้วยจะมีความแบบชุดๆนิดนึงที่จมูกหน่อยๆแต่ว่าตั้งใจว่าจะลงตีหนึ่งไงวันนี้ถ้าหัวใจจะต้องสลายจากนี้ไปถ้ามันทำให้เธอมีชีวิตดีกว่านี้ก็ไม่เป็นไร no speed บอกไงเดี๋ยว no hook นะน้อยก็เคยเป็นคนที่เธอรักมาจ
ะกลายเป็นที่พักชั่วคราวก็ยินดีให้เธอไปวันหนึ่งหากเธอเดินต่อไม่ไหวจำทางกลับได้ใช่ไหมเธอกลับมาพักตรงนี้ได้เสมอเลยอยากร้องทีลี่เบิร์ดอะอยากร้องทีลี่เบิร์ดจังเลยขอหน่อยขอมาหน่อยแล้วถ้าน้ำตามันจะไหลถ้าหัวใจจะต้องสลายจากนี้ไปถ้ามันทำให้เธอจะผูกแดงเลยตอนนี้ที่ดีกว่านี้ก็ไม่เป็นไรน้อยก็เคยเป็นคนที่เธอรักแม้จะกลายเป็นที่พักชั่วคราวก็ยินดีให้เธอไปวันหนึ่งหากเธอเดินต่อไม่ไหวยากจะกลับได้ใช่ไหมยากตรงที่ไม่รู้จักเนี่ยก็รู้จักอยู่สองเพลงแต่ผ่านตรงนี้ได้เสมอเลยไม่ร้องละทีละเบิร์ดไม่ร้องละอย่างน้อยก็เคยเป็นคนที่เธอรักแม้จะกลายเป็นที่พักชั่วคราวขอยินดีเธอไปวันหนึ่งหากจะเดินต่อไม่ไหวจำทางกลับได้ใช่ไหมเธอก็หนึ่งมันมีเพลงหนึ่งของทีเลเบิร์ดแล้วอยากร้องถ้าวันหนึ่งอยากจะเดินต่อไม่ไหวมันชื่อเพลงอะไรวะจำทางกลับได้ใช่ไหมเธอโหมาพาตรงนี้ได้เสมอเลยไม่ใช่ถ้าเราเจอกันอีกไม่ใช่พุ่งไม่ใช่เพลงนี้มันเพลงที่บูกี้ไลออนก็ได้ป่ะมาบูกี้ไลออนแล้วกันเรามา Rip and Runs กันเถอะวิภาสวัสดีครับเรามา Rip and Run วิ่งฉับๆๆกันดีกว่ามาทุกอย่างจำได้ทุกการเดินทางทุกความฝันตอนที่ฉันยังยืนข้างเธอเปลี่ยนไปทุกอย่างอยู่กลางกายคนและเส้นทางแต่ยังเห็นสิ่งที่เธอนั้นเคยพยายามนี่เพลงนี้เพลงสุดท้ายนะหรือบอกไม่ต้องกลัวสักนิดอย่าคิดว่ามันจะสายเธอเก่งจะตายโดยไม่ต้องมีฉันข้างเธอเห็นไหมเธอทำได้ดีโดยไม่ต้องมีฉันอยู่ก็รู้เธอทำได้ทุกอย่างดูแลตัวเองให้ดีส่งเธอI know you can do it without me
ไม่จำเป็นต้องเศร้าอะไรยินดีที่เคยได้รู้เธอในวันนี้เจออ้างว้างก็คงไม่ต่างกันทุกวันยังใจหายกับเรื่องที่มันสายยอมรับความจริงไม่ได้เราไม่มีกันเลยกันออกไปจากตรงนี้ทั้งที่ใจสลายอยากอยู่ให้ได้ต่อให้ไม่มีเธอข้างฉันขอบคุณครับขอบคุณที่แวะกันเข้ามานะจ๊ะ Thank you so much นะครับ for being here นะครับ Last song is my last song นะครับขอบคุณที่แวะกันเข้ามานะเจอกันพรุ่งนี้นะครับฝันดีนะครับ Have a nice day Have a nice dream พักผ่อนเยอะๆขอบคุณครับเช่นกันนะฝันดีนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับฝันดีครับ